สวัสดีครับพบกับผมนะครับอาจารย์เก่งเสริมชีวิตนะครับกับช่อง YouTube 365ศาสตร์เสริมชีวิตช่อง YouTube ดีๆที่ทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้นนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเกณฑ์ชะตานะครับของท่านที่เกิดวันจันทร์ในช่วงวันที่ 12 ถึง 18 เมษายน 2560 ในช่วง 7 วันนี้เทศกาลสงกรานต์นี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับท่านที่เกิดวันจันทร์ช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ท่านจะต้องมีเกณฑ์ของการเดินทางปรับปรับฉับพลันนะครับที่คิดไม่ได้ทำที่ทำไม่ได้คิดนะครับเราก็ต้องบอกว่าเป็นต้องออกมันเป็นการเขาเรียกว่าจำใจนะครับจำใจฝืนใจก็ได้นะครับในการที่ต้องไปออกสังคมต้องเดินทางไปตรงนั้นตรงนี้ต่างๆนะครับก็เป็นเกณฑ์ของเขาเรียกว่าอารมณ์ไม่ค่อยอาจจะอยากไปนะแต่ว่ามันปรับปรับฉับพลันแล้วก็เป็นสิ่งที่นะครับมันเป็นเหมือนกับเป็นหน้าที่มากกว่านะครับจริงๆเป็นไปได้อยากจะขี้เกียจเลยนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ช่วงนี้นะครับค่อนข้างขี้เกียจไม่อยากทำอะไรเลยแต่ถ้าเกิดว่ามีเรื่องที่จะต้องทำหรือต้องไปนะก็จะมีเรื่องต้องทำต้องไปติดกันมากมายก่ายกองนะครับก็ต้องฝากบอกเอาไว้ว่าช่วงนี้มันจะเป็น2ด้านนะครับด้านหนึ่งอาจจะไม่ไปไหนเลยนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์อีกด้านหนึ่งอาจจะแบบโอ้โหไปจนไม่มีวันหยุดทั้งนั้นที่เป็นเทศกาลวันหยุดนะแต่อาจจะไม่ได้หยุดเลยก็เป็นได้นะครับเรื่องของการเงินช่วงนี้การเงินนะครับเป็นเรื่องของการใช้จ่ายจุกจิกค่อนข้างมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านที่อยู่บ้านอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้ไปไหนการเงินอาจจะพอทุเลาในการใช้จ่ายแต่ท่านที่ต้องออกเดินทางทุกวันโดยที่แบบไปปรับปรับฉับพลันเป็นหน้าที่ที่ต้องไปช่วงนี้ใช้เงินเยอะครับแต่เป็นเงินจุกจิกนะใช้เงินค่อนข้างมากเลยนะครับต้องบอกว่ามอใช้น้อยๆแต่ใช้บ่อยๆก็กลายเป็นเงินก้อนโตนะครับก็ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับว่าถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องไปไหนแต่ส่วนมากมันจะเป็นฝืนไม่ได้นะครับก็หมายความว่าอาจจะเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบไม่เต็มใจทำก็ต้องทำไม่เต็มใจไปก็ต้องไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องฝากบอกไว้ว่านี่คือเกณฑ์ของคนที่เกิดวันจันทร์ส่วนเรื่องของงานนะครับถ้าเป็นท่านที่กลับมาจากการทำงานแล้วนะครับแล้วก็เปิดงานก่อนนะครับเพราะเราทำนายวันที่ 12-18 เมษายนใช่ไหมครับบางท่านอาจจะกลับมาก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าอารมณ์ค้างจากการท่องเที่ยวนะครับอาจจะยังมีอยู่ไม่ค่อยอยากทำงานเริ่มมีความขี้เกียจนะครับแต่สำหรับท่านที่กลับหลังวันที่ 18 ก็สบายใจได้นะครับว่าจริงๆท่านก็ยังมีความสุขมีความสนุกกับสิ่งที่ท่านทำเพราะว่าอะไรครับเพราะช่วงนี้เขาเรียกว่าเป็นช่วงของการปลดปล่อยตัวเองนะครับอยากทำอะไรจะทำเต็มที่เลยสำหรับกิจกรรมส่วนตัวนะแต่ถ้าเป็นเรื่องของส่วนรวมบางทีเบื่อนะครับไม่อยากทำนะครับก็ต้องบอกว่าอันนี้คือเกณฑ์ของท่านที่เกิดวันจันทร์นะเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะครับสำหรับคนโสดความรักช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นรักที่ดื้อนะครับรักที่เอาแต่ใจนะครับคนโสดถ้าช่วงนี้นะครับใครที่โสดแล้วคบกับมีคนเข้ามาคบหรือกำลังคบหาสมาคมกันอยู่ยังไม่ตัดสินใจจะเป็นแฟนกันจริงๆจังๆนะครับก็เลยเป็นช่วงดื้อต่อกันเป็นช่วงที่โดนบังคับโดนกะเกณฑ์โดนอาจจะแบบแฟนต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้นต้องไปเที่ยวกับผมต้องไปเที่ยวกับฉันช่วงสงกรานต์ต้องแต่งตัวอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยครับมันก็จะเลยคอยทำให้รู้สึกว่ามันเซ็งไปด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ถ้าโดนบังคับมากๆอาจจะไม่อยากทำอะไรเลยก็ได้นะครับก็บอกกันไปตรงๆว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับอย่าฝืนใจนะครับอย่าฝืนใจนะและสำหรับท่านที่มีครอบครัวแล้วต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับครอบครัวของท่านค่อนข้างเก็บตัวนะครับก็เขาเรียกว่าอาจจะไม่ได้อยากออกไปไหนไม่ทำอะไรเกรงระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับหรืออาจจะอยู่เฉพาะในสังคมครอบครัวตัวเองในช่วงนี้เทศกาลสงกรานต์นะครับอาจจะไม่ไปไหนเลยมีกิจกรรมในครอบครัวทำกับข้าวกินกันเองทำอะไรกินกันเองไม่ออกไปข้างนอกนะครับก็ถือว่ามองในมุมบวกก็ถือเป็นเรื่องดีนะเพราะเนื่องจากว่าเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่วุ่นวายดีด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าออกไปข้างนอกค่าใช้จ่ายมันก็จะเยอะนะครับเพราะว่าในเกณฑ์บอกแต่ถ้าจะออกผมบอกเลยว่าออกแบบเสียไม่ได้เช่นมีคนชวนไปแล้วเสียไม่ได้ก็ต้องไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าเป็นไปได้นะครับเป็นช่วงเก็บตัวไม่อยากไปไหนเลยทั้งสิ้นนะครับอันนี้เรื่องของคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับสุขภาพช่วงนี้รู้สึกว่าอ่อนเปรี้ยเพลียแรงนะครับรู้สึกว่ามันไร้เรี่ยวแรงนะครับก็นิดนึงนะครับบำรุงหน่อยก็คือการอาจจะหาน้ำหวานนิดๆนะครับมาทานแต่อย่าหวานมากนะหาน้ำหวานๆหน่อยอะไรที่มันดูทานแล้วชื่นอกชื่นใจยิ่งอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับหาอะไรที่มันทานแล้วชื่นใจหน่อยนะครับก็จะทำให้อารมณ์ดีขึ้นได้นะครับต้องฝากบอกเอาไว้ว่าช่วงนี้คนเกิดวันจันทร์นั้นค่อนข้างที่จะหงุดหงิดง่ายนะครับหงุดหงิดง่ายแล้วก็หุนหันพลันแล่นค่อนข้างง่ายนะครับดีที่สุดนะอย่าออกไปไหนดีที่สุดอยู่ในสถานที่แวดล้อมที่ยังเคยชินนะครับแล้วก็ดีที่สุดก็คืออยู่ในสถานที่ที่มันเย็นๆสบายๆนะครับและจะทำให้เราไม่ค่อยวุ่นวายกับชีวิตมากนะแต่ถ้าออกไปผจญอะไรมากๆนะครับอาจจะหงุดหงิดได้ง่ายๆและที่สำคัญอันนึงต้องบอกว่าช่วงนี้ใช้รถใช้ราเรามัดระวังนิดนึงในการเดินทางนะครับเพราะว่าอาจจะมีการ
มีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะครับเข้ามาเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันได้ค่อนข้างง่ายแบบไม่ตั้งใจนะมันเป็นอะไรที่เราระวังแล้วแต่มันไม่ตั้งใจแต่มันดันเกิดนะครับก็ต้องฝากบอกมันมีทั้งตั้งแต่เล็กถึงใหญ่นะแต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากอะไรแต่เพียงอยากให้ระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับอะไรที่ยอมกันได้ก็ยอมกันไปเช่นเวลาขับรถขับราแล้วเจอคนปาดคนแซงหรือเจออะไรคนที่แบบปาดหน้าอะไรเงี้ยก็ถอยยอมได้ก็ยอมกันไปนะครับอย่าไปหงุดหงิดกับเขานะครับก็ไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุได้ค่อนข้างง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมอเตอร์ไซค์ขับปาดไปปาดมายิ่งช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับก็ระมัดระวังเรื่องการขับรถอย่างยิ่งถึงแม้ถนนจะโล่งในกรุงเทพและปริมณฑลแต่ว่าการขับรถอาจจะมีความประมาทมากขึ้นเพราะมันโล่งเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากไว้ด้วยแล้วก็ถนนลื่นอีกด้วยนะครับระมัดระวังกันไว้นี่คือเกณฑ์ชะตาของท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับในช่วงวันที่12 ถึง 18 เมษายน 2560 นะครับท่านใดที่ชอบนะครับอย่าลืมกดเครื่องหมายติดตามไว้นะครับและกดเครื่องหมายระฆังนะครับเวลามีบทวิเคราะห์ดวงใหม่ๆที่มาก็จะไปเตือนท่านสะดวกเมื่อไหร่ให้ชมกันนะครับแล้วก็เกิดถ้ารู้สึกว่าถูกใจกับสิ่งที่ผมวิเคราะห์ไปก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยและถ้ามันเป็นประโยชน์กับผู้อื่นนะครับก็กดแชร์กันด้วยนะครับจริงๆสิ่งเหล่านี้ตั้งใจมอบให้นะครับและขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2560 แล้วพบกับผมใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ